มีได้เบอร์น้อยจังแกพามีได้มอดจะบะโอมาจะบะโอมอปลายกระบาลโบมวยมอรุ่นใบมีโยงนั่นแกใบโตใบมีโยงเป็นอันนี้ตั้งพอคนฟองเตือนเด็กไปดีดึงนี่ตัดแทนมีโยงเป็น ท่านจะโยนมาแต่งกับใบที่นี่เราจะหาเงี้ยตรงเดียวเงี้ยเดียวแกเมื่อเปล่านี่เมื่อกี้เราฟองเมื่อไอ้เปล่าbạ sôm ở miền tinh tao đã sai sai biết được thật rồi và nó ta sôm đây chuột đây ta sôm